สีแดงนี่คือการแบ่งน่านน้ำของไทยและพม่านะคะเนาะก็คือใช้เวลาในการเดินทางเหมือนนาวพีเลยใช้เวลาในการทางประมาณ1 ชั่วโมงนาวโอพีไอแลนด์ตลกไอ้ทุนมากเลยอ่ะมันแบบช่วยไหมคะช่วยถือเปล่ามุ่งถึงสะพานก่อนเขาใช่ค่ะเขาแล้วก็ถึงบอกว่ามันเบาใช่ไหมใช่ค่ะใช่ใช่ แนะนำร้านนิดนึงก็ถ้ามาเที่ยวระนองนะคะอย่าลืมแวะร้านเกาไก่นะคะร้านของฝากในระนองก็จะมีของฝากเยอะแยะเลยค่ะของกินแล้วก็ของใช้อะไร